เดี๋ยวเรามาดูกลไกการทำงานของมันกันนะครับเดี๋ยวเซตแบตแล้วเปิดรีโมทขวาซ้ายอันนี้จะเป็นคันเร่งบายโน่แล้วคือไปตรงดีสุดยังลงวันเนี่ยสุดอุ้ยน่าลอยเลยอันนักของ
ลองอัดดินี่ครับฟูลคอนโทรลนี่ขนาดแบตอ่อนๆเลยนะนี่สุดยังนะแสดงว่าแบตอ่อนอ๋อโอ้โหปัดโค้งสวยเขาท้าดิเขาท้านะแบตหมด เทียบท่าครับเทียบท่าดูมันเจลครับเจลครับเจลสั้น